นี่มีมีพริกแบบพริกไหลบ้านยายจิกอย่างงามอะไรที่แบบไม่ได้ตั้งใจมันก็จะงามมากนะคะจะช่วยสะอ่อนหน่อยนะหน่วยยังดกเนี่ยดกคักใครชอบกินพริกสุดยอดมันเป็นหน่วยทั้งใหญ่ทั้งยาวเรามานี่มาทำคุณยายสุกแล้วเย็นหน่วยก็จะมาเอาแนวพนะโอ้สูงกว่าเราอีกคุณนะความสูง